คุณมีพรสวรรค์ในการร้องตามเลยเนี่ยราศีความแบบนี่คือเจเลอร์อะไรเงี้ยหลงว้าเหวเลยเว้ยกลายเป็นแอคเลยอ่ะเดี๋ยวก็ไม่ออกเหรอ แต่กูไม่ยอม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการคาราโอเกะนะครับผมวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นอีกหนึ่งตำนานเขาอายุเท่ากันเลยเอาจริงๆตื่นเต้นโอ้ผมบอกเลยว่าเขาหล่อมากหล่อแบบบ้าไปแล้วแล้ววันนี้แขกก็คือคุณเจเลอร์นะครับผม yes sir แต่ว่าจริงๆแล้วเมื่อกี้เราได้คุยกันไปนิดนึงแล้วผมรู้สึกว่ามันมีอย่างหนึ่งที่เราแมทช์กันแน่ๆอะไร energy เราค่อนข้างแบบว่าไปด้วยกันได้พี่จังพี่จัง พี่เจครับเรียกผมน้องได้เลยนะครับพี่เจลังเลมากตอนแรกว่าสรุปว่าต้องเรียกเจพี่เจเลอร์เรียกได้หมดเลยนะห่างกันปีเดียวอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยซีเรียสเดี๋ยวนี้รู้สึกป่ะว่าเวลาเข้ามาในทีป๊อปอะจะเจอแต่เด็กๆก็มึงอย่าท้อดิกูก็โอเคนะหมายถึงว่าแบบว่าตอนที่ช่วงที่ทำนายบายนายอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ค่อยมีวงทีป๊อปเยอะประมาณนี้ก็โอเคนะยังดีใจที่แบบว่ายังคุยกับคนอื่นรู้เรื่องมันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่เริ่มเข้าวงการตอนนาดาวบางกอกอะส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นพี่ๆกันด้วยมั้งเราก็ยังเด็กอยู่อะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นกูเจอพี่สันพี่เต๋ออะไรเงี้ยคือมึงเข้าวงการตอนอายุเท่าไหร่เข้ามาวงการตอนอายุ16คือเล่นหนังเรื่องแรกชื่อเรื่องว่าเกนฟิคชั่นเป็นแบบว่าเคยได้ยินคนมารู้จักจริงๆน่าจะเป็นช่วง Daily to See ใช่เพราะว่ากูรู้จักมึงเพราะ Daily to See ใช่ช่วงนั้นแบบว่างงๆเลยเพราะว่า Daily to See กูเล่นแค่ตอนเดียวเองจริงเหรออันนั้นคือเล่นตอนเดียวเหรอตอนแรกมาแบบแวบเดียวตอนที่2มาแบบเต็มๆอะไรเงี้ยเปลี่ยนชีวิตเหมือนกันแล้วตอนแบบว่าที่มึงนายบายนายคือเรียนอยู่ปะนายบายนายเรียนอยู่เริ่มเทรนน่ะน่าจะประมาณปี 1เลยซ้อมเสร็จตี 1ตื่นเช้าไปเรียนเสร็จไปซ้อมวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่ว่าในขณะเดียวกันอ่ะกูก็ทำงานในวงการไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็จะมีหลายจังหวะมากที่แบบว่างานติดต่อมาแต่กูรับไม่ได้เพราะว่าติดเรียนเลยเดี๋ยวกูเรียนจบนะกูจะรับให้ยับเลยสรุปจบปุ๊บโควิดเข้าแล้วตอนนั้นคือมึงเลือกอย่างว่าระหว่างแสดงกับศิลปินชอบอะไรมากกว่ามันค่อนข้างตอบยากมากเลยว่ะเริ่มต้นจากการแสดงใช่ป่ะแต่ว่ากูรักในเพลงในอะไรรักในเสียงเพลงเลยครับเหมือนจะคลีเช่นะแต่ว่าแบบตั้งแต่ป .4 ป .5 โหลดเพลงใส่ในโทรศัพท์แล้วกูจะฟังตลอดไม่ว่าจะตอนอาบน้ำแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่มีพรสวรรค์แล้วก็เป็นคนร้องเพลงไม่เพราะอะไรเงี้ยเราว่ามันรู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองทำได้จริงๆจังๆก็คือตอนนายบายนี่แหละที่แบบพอได้คุกกับมันเยอะๆถ้าตึงร้องดีนะมันไม่ได้เป็นแบบว่าร้องแบบดีว่าเข้าใจปะแต่มันเป็นร้องแบบคาแรคเตอร์อะคือคนร้องดีมีเยอะมากแต่ว่าคนที่ร้องแล้วคาแรคเตอร์ได้เท็กซ์เจอร์ได้อะไรไม่เยอะปัญหามันคือเราไม่รู้ไงว่าสิ่งที่มันเป็นคาแรคเตอร์แบบที่มึงบอกเนี่ยมันคืออะไรวะคือกูไม่แน่ใจนะมันเหมือนกับว่าเวลาเราร้องเองกับคนได้ยินเราแม่งจะไม่เหมือนกันใช่ไอ้นี่กูเคยเรียนมายังตอบไม่ได้ว่าชอบอะไรมากกว่ากันคิดว่าชอบทั้งคู่แต่ว่าการแสดงเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบว่าเป็นสิ่งที่ถนัดแบบสิ่งที่ถนัดไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วกูไม่ใช่น้องมึงเหรอฝั่งเพลงมันเป็นอะไรที่มันยังใหม่อยู่แล้วมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มันต้องเรียนรู้อยู่ Welcome ฮะขอบคุณมากครับก็เป็นก้าวใหม่ Let's go เวลามึงส่งเข้าเพลงมึงส่งยังไงเพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงที่ปล่อยมานานเนี่ยปล่อยมาสักพักแล้วนะครับผมพี่เซตขอโทษนะครับได้โปรดเลยอย่าฝืนเธอเราไปกันไม่ไหวให้มันจบตรงนี้คงดีกว่าตอนกลางเกลือใช่ไหมย้อยต่อร้องปล่อยให้น้ำตาไหลไปไม่รู้ว่าจะฝืนทำไมLet's go สุดท้ายต้องไปอยู่บอกลาจากนั้นก็ทิ้งฉันไป Let's go จบแล้วจากนี้ไม่เหลือแค่ใดได้บอกลาจากนั้นก็เดินหนีไปจบแล้วความรักได้โปรดเลยอย่าฝืนเธอเราไปกันไม่ไหวให้มันจบตรงนี้คงดีกว่าต้องกล่ำกลืนใช่ไหมถ้าหากจะต้องร้องก็ปล่อยให้น้ำตาไหลไปไม่รู้ว่าจะฝืนทำไมเธอต่อสุดท้ายต้องไปอยู่ดีเย็นใจครับคุณเจริญคุณมีพรสวรรค์ในการร้องตามเลยเนี่ยคือผมเนี่ย
ครับผม มี คุณเจ ปัญหา ครับ มากคือในชีวิตของผมเนี่ย ครับพี่ ผมมีเพื่อนเยอะมากใช่ป่ะ ครับผม แต่ว่าในทีป๊อปเนี่ยผมไม่ค่อยมีเพื่อนเลย จริงเหรอ ตอนที่ทีป๊อปเริ่มบูมเหมือนผมค่อนข้างจะไม่ได้ทำเพลงในช่วงนั้นอะไรเงี้ยผมก็เลยจะไม่ค่อยได้เจอใช่ แล้วก็ผมเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างแบบว่าติดเขินคือผมจะไม่ค่อยกล้าคุณมีเพื่อนเยอะไหมในวงการทีป๊อป เอาจริงช่วงแรกๆก็ไม่เยอะแต่ว่าหลังๆเริ่มคิดว่าเยอะไปนิดนึงแหละแต่ว่าก็มีเพื่อนได้เรื่อยๆนะครับ หรือว่ามันเป็นปัญหาที่ผมอะหมายถึงว่า ทำไมอะ เขาอาจจะไม่ค่อยกล้าคุยกับผมแล้วผมก็ไม่กล้าคุยกับเขา คนมันแบบรุ่นใหญ่คุณเจเลอร์ราศีความแบบนี่คือเจเลอร์อะไรเงี้ย เรา ไม่น่าใช่นะพอเราเป็นคนเปิดบทสนทนาไม่ค่อยเก่งใช่ไหมแล้วยิ่งแบบหน้าเราเวลาที่หน้านิ่งๆที่แบบไม่ได้คิดอะไรเลยนะหน้ามันดูบึ้งไง จริงเหรอหน้าตึงเลยปะ สมมติว่าถ้าผมอยู่เฉยๆแล้วผมไม่ได้คิดอะไรเลยนะด้วยความที่เราเวลาไปงานแบบคอนเสิร์ตหรือว่าเฟสติวัลอะไรเงี้ยที่แบบว่าคนมันเยอะๆหัวผมแบงค์ใช่ป่ะแล้วยิ่งผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับใคร แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ตรงไหนดีอะยิ่งนิ่งกว่าเดิมเลย แบบเกาะป้องกันนะ กลายเป็นแอคเลยอะแต่ว่าในหัวก็คือทำอะไรดีวะทำอะไรดีวะ เหมือนกัน แต่ว่าผมคิดว่าต้องแก้แล้วเพราะว่าผมก็อยากจะมีเพื่อนเพิ่มการคิดป๊อป โอ้ยสบายผมรู้สึกว่าทีป๊อปแบบว่าน่ารักกันมากๆทุกคนเลยในวงการแบบว่ามีใครบ้างที่เป็นเซฟโซนให้ น่าจะไอซ์กับปอร์เช่เนี่ยไอซ์เนี่ยจะไม่ค่อยได้เจอแต่ว่าก็จะคุยกันค่อนข้างเยอะไอเช่ก็เป็นคนที่แบบว่าซัพพอร์ตเตอร์ที่ดีมาก โอ้ แบบ สุด คอยให้กำลังใจคอยถามถ่ายว่าเป็นไงบ้างโอเคไหมสองคนนี้น่าจะเป็นคนที่เราเผยแบบด้านอ่อนแอให้ได้มากที่สุดแล้ว ยี่ว่านึกแบบว่าติดเกาะอะไรอะแล้วมี2คนนี้ไปด้วยมึงว่ารอดปะ กูว่ารอดกูว่าไอเช่เนี่ยน่าจะมีความรู้รอบตัวที่บางอย่างเราอาจจะคาดไม่ถึงมันอาจจะช่วยให้เรารอด มันเนิร์ด รอดตัวได้ ส่วนไอซ์เนี่ยจะเป็นคนที่ทำให้บรรยากาศรอบข้างมันดีขึ้น น่าจะเป็นฟังก์ชันเดียวกับกิตติน เกตตินอ่ะ เออ เท่อะตอนแรกที่บอกว่ากูนึกในหัวกับตอนที่คุยกับมันจริงๆไม่เหมือนที่คิดไว้เลยนะมันมีความเนิร์ดสูงมาก แล้วแบบมันกลายเป็นว่าเวลากูอยู่กับมันอ่ะกูเลยดูตองมาเลย เรามาเพลงต่อไปกันดีกว่า Yes sir เพลงต่อไป ฮะ เป็นเพลงของพี่อะตอมนะครับชื่อว่าทางของฝุ่น มา ให้เธอเจอทางที่ดี ฉันจะคอยมองจากตรงนี้แหละที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉันจะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกันเท่านั้นก็ดีแค่ไหนอย่ากังวลฉันไม่เป็นไรขอให้เธอไปได้ดีกับทางของเธอ Yeah make some noise make some noise แค่ขอให้เธอไปได้ดีกับทางของเธอให้ได้เจอกับสิ่งที่เธอเคยฝันโอ้ฉันคนนี้ดีไม่พอที่จะพาเธอไปตรงนั้นฉันจะยอมปล่อยไม่เป็นไรอย่าห่วงและที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉันจะเสียใจที่ผ่านมาได้รักกันเท่านั้นก็ดีแค่ไหนอย่ากังวลฉันไม่เป็นไรก็ขอให้เธอไปได้ดีกับทางของเธอLet's go yeah ถ้ากูมีโอกาสในการทำรถยนต์ของตัวเองอะกูจะใส่ฟังก์ชันร้องคาราโอเกะไปด้วย กูรู้สึกว่ากูเอนจอยมาก ก็ปล่อยให้ กูรู้สึกว่าถ้ามันขึ้นเนื้อเพลง ขึ้นเนื้อตรงนี้เลยเหรอ แบบว่าเป็นรอยอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นเนื้อเพลงแล้วเราก็ขับไปด้วยใช่ป่ะในขณะเดียวกันเราก็สามารถเห็นเนื้อเพลงไปด้วยได้ไงกูรู้สึกว่าแม่งจะเอนจอยมาก คือเมื่อกี้เนี่ยคุยเรื่องความฝันของกูแล้วป่ะกูอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าหลังจากเฟสนี้ของชีวิตแล้วเนี่ยมึงคิดว่ามึงจะทำอะไรต่อจะเทิร์นตัวเองเป็นแบบโปรดิวเซอร์แบบจริงจังเลยปะ
คือตอนนี้มันยัง2 จิต 2 ใจเพราะว่ายังสนุกอยู่กับการที่แบบว่าเพอร์ฟอร์มบนสเตจแล้วก็ยังไม่เคยลองแบบว่าโซโล่สเตจแบบจริง ๆ จังๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าลองทุกอย่างแล้วไม่ชอบจริงๆก็อาจจะโปรดิวเซอร์ยาวคุณก็ทำเพลงนะคุณเจเลอร์ก็ทำยังไม่ได้แบบเอ็กซ์เพรสนะแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าขึ้นบีทขึ้นเพลงอะไรเงี้ยทำได้แต่ว่ายังไม่สามารถแบบว่าจบงานด้วยตัวเองได้อันนี้คือมึงเขียนแรปทุกเพลงเลยปะ80% 80%พี่กูชอบนี้มากนิมมานขอบคุณมากพอย้อนกลับไปฟังก็รู้สึกว่ามันก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบสุดโต่งเหมือนกันเพลงอันนั้นก็เป็นเทสนะตอนนั้นแบบ 100% เลยอะไรเงี้ยก็ดีใจนะที่แบบชีวิตหนึ่งได้ทำอ่ะอะไรเพลงถังกูนี่คืออันนั้นคือดูนาวอยู่ปะตอนทำบริษัทตัวเองทำบริษัทตัวเองเป็นเพลงแรกหลังจากที่เปิดบริษัทตัวเองแล้วก็ลงทุนเองทั้งหมดเลยเดือดจัดอันก็ค่อนข้างสุดโต่งแต่ว่าก็สุดโต่งกันไปหน่อย จริงๆเราคือ Gen Z นะเว้ยกูอ่ะเศร้ามากๆเลยเว้ยเพราะว่ามึงอ่ะยังถือว่าเป็น Gen Z รุ่นแรกใช่ป่ะกูเป็น Gen Y รุ่นสุดท้ายรวมเป็น Gen Y ไปเลยเหรอกูก็ Gen Z นะจะไปแก้ข่าวนะครับจริงๆผมก็ยังวัยรุ่นอยู่แต่ผมโตเร็วอย่างทำงานตั้งแต่เด็กผมอยู่บรรดาทุกคนครับเราไปเพลงต่อไปกันดีกว่า Yes sir เพลงต่อไปมีชื่อว่าอย่างน้อยเขาเรียกว่าเป็นเพลงเจนเราปัดฉิมแล้วก็ร้องเพลงนี้เล่นวงก็ร้องเพลงนี้กันใช่อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางทีแต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอรักด้วยกันไม่หวังอะไรก็รู้ฉันเองว่ายังไม่ใช่ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจทุกนาทีที่ฉันมีเธอรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่และมีความหมายมากมายจริงๆโอ้โหราชบัณฑิตน้อยฉันเคยได้รักเธอรักในการไม่หวังอะไรก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจทุกนาทีที่ฉันมีเธอรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางทีแต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจแบบว่าแฟนๆรายการมึงเขาไม่ซีเรียสใช่ไหมเรื่องร้องไม่ซีเรียสเลยกูไม่เคยร้องเพลงถูกเลยทั้งคีย์แล้วก็เนื้อกูรู้สึกว่ารายการมันเรียวเลยนะคือถ้าสมมติว่ากูไปออกรายการอื่นที่มันต้องร้องเพลงอ่ะกูรู้สึกว่ากูอาจจะจริงจังกว่านี้กูอาจจะเครียดเลยแต่ว่าอยู่บรรยากาศอยู่ในรถแบบนี้กูรู้สึกว่ามันก็คอมฟอร์ตรถมันคือคอมฟอร์ตโซนของการร้องเพลงไหมกูชอบร้องเพลงในรถมากกับตอนอาบน้ำเคยแบบว่าร้องจนมือและนิ้วกูเปื่อยไปหมดแล้วเสียงกูไม่มีแล้วแต่กูไม่ออกเหรอแต่กูไม่ออกเพลงแบบว่าก้องรีเวิร์บธรรมชาติเพลงต่อไปนะครับผมว่าเพลงนี้เนี่ยเซ็กซี่พอๆกับเพลงชื่อว่าอะไร Turn Me On นะครับผมไปฟังกันเลยครับเพลงนี้เพลง Sexy ของ Paradox ครับผมดูเธอเอาจะเซ็กซี่อย่างที่ไม่อยากจะสายเอวบางมันจะเซ็กซี่อย่างที่แค่มองก็สั่นดูเธอเอาจะเซ็กซี่อย่างที่ไม่อยากจะสายเอวบางมันจะเซ็กซี่อย่างที่แค่มองก็สั่น Let's go here we go โอ้เซ็กซี่ออกแบบนั้นโอ้จะเป็นหน้านิวผมเห็นหน้านิวดิอยู่ในฝันโอ้ใจฉันจะวันระเบิดโอ้เซ็กซี่ออกแบบนั้นโอ้
ใจฉันมันตลาดโอ้เห็นเธออยู่ในฝันโอ้ใจฉันชวนระเบิด Yeah ในเพลงที่คุณจะปล่อยเป็นโซโล่นี่มีเพลงไหนที่มันจะเซ็กซี่บ้างไหมครับคุณเจเลอร์ ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยเหรอไม่ใช่เวย์เหรอ ไม่รู้ว่าใช่เวย์ไหมเพราะว่าผมยังไม่เคยทำ เฮ้ยผมลอง แต่ว่า ซิผมว่าคุณแบบ โอ้เซ็กซี่ได้ เซ็กแอ ว่ะ ปเปิลสูงมาก เซ็กกับเพียเดี๋ยวจะลองตอนนี้ผมปล่อยไปแล้วเพลงหนึ่งก็คือเพลง No เยอะ Pacer เซอร์ Living at my own pace ไม่ได้คิดจะมาเชส เพลงที่2ของผมเนี่ยผมจะได้กลับมาทำงานกับน้องชายสุดที่รัก ไอ้เป็นรุ่นน้องเหรอ ไอ้นี่เป็นรุ่นน้อง กี่ปี ประมาณ 3-4 ปี 3-4 ปีเลยเหรอ ผมดูเด็กใช่ไหม จริงนี่ผมช่วยคุณอยู่ผมช่วยคุณอยู่ ซึ่งอันเนี้ยผมเนี่ยอยากจะยกเครดิตให้ เฮ้ยขอบคุณครับ ไม่ใช่ ให้แฟนๆมาก เพราะว่ามีไปลงใน X อยากเห็นคู่นี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีการรีทวีตกัน มันเป็นแบบ ล้ว เคมีปีศาจนะสองคนเนี้ย พอคนเรียกร้องปุ๊บเราก็เลยจัดให้เลย ชื่อเพลงว่า ชื่อเพลงว่า โอเค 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 Just you แค่มีกันตอนเช้าแค่มี ความหมายของโอเคของเพลงนี้คืออะไรครับ คอนเซปต์ของเพลงนี้เนี่ยมันเกิดจากไอซ์ อืม ไอซ์เนี่ยมันบอกว่ามันอยากทำเพลงที่แบบว่าเป็นการร้องสวนกันไปสวนกันมา แล้วก็ รับส่งกันเลย แล้วก็เราเนี่ยจะต้องจีบผู้หญิงคนเดียวกัน อืม กูก็เลยไปนั่งไล่ฟังเพลง แล้วกูก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับเวลาที่เราไปถามเธอโอเคไหมที่แบบว่าเราจะคุยด้วยหรือว่าจะจีบเธออะไรอย่างเงี้ยถ้าโอเคเฉยๆมันก็จะดูแบบว่าธรรมดาก็เลยใส่ feeling ไป โอเค โอเคโอเคโอเค คาแรคเตอร์พวกคุณสองคนมีความกวนอยู่เหมือนกันนะ แต่เพลงนี้มันก็มีความขี้เล่น แต่ว่ามันก็จะมีมุมที่โตขึ้น แล้วก็ยังคงความซนอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพลงนี้เนี่ยชื่อเพลงว่าโอเค Jailer featuring Ice Paris นะครับผม yes sir เดี๋ยววันนี้ผมเป็นไอซ์ให้ จัดไป เป็นใจให้ Just you แค่มีกันตอนเช้าแค่มีกันตอนหนาวไม่ใช่เพียงแค่ครั้งคราว Baby girl I need you now ถ้าคุยกันวันเสาร์ไม่ใช่คุยแก่เหงาไม่ใช่แฟนชั่วคราว Yeah I know how I make you proud Yeah yeah yes sir yes sir เพลงโคตรแบบว่า J.I. อ่ะคุณเจล่าคุณมีศิลปินในดวงใจที่อยากจะร่วมงานด้วยไหม อันนี้เป็นความฝันของผมเลยรู้ป่ะ อยากทำเป็นแบบ rap tag แบบเนี้ยแล้วกูก็จะรวมศิลปินทีป๊อปที่เป็นฝั่ง rap ทุกคนมารวมกันในเพลง สนุกนะ แล้วก็ททำ track หนึ่งขึ้นมาอะไรเงี้ยอยากทำมั้ยล่ะ อยากท กูว่าต้องหาเขาเรียกว่าตัวตั้งตัวตี คนกลาง ใช่ ซึ่งเป็นใครก็ได้นะครับ แล้วก็ช่วยผมกับจักรไปอยู่ในแทร็กนั้นด้วย มันก็น่าจะช่วยผลักดันวงการทีป๊อปด้วย แล้วก็ได้ให้ทุกคนโชว์ศักยภาพ ำแล้วมันเป็นอะไรใหม่ๆในวงการนะ แต่ลองคิดดูดิ สมมติว่าถ้ามีเจ้าภาพในการทำ EP อัลบั้มหนึ่งอะสมมติว่ามีแทร็กที่เป็นแบบฝั่งร้องทั้งหมด มีแทร็กที่เป็นฝั่งเต้นทั้งหมดแรปเนี่ยเชื่อมันโคตรเท่เว้ยเป็นโปรเจกต์ชื่อโปรเจกต์ The Top The Top T-Pop โปรเจกต์ Top นะครับ ใครสนใจ นายทุนคนไหนนะครับ รบกวนด้วย แต่ว่ารบกวนเอาผมกับจักรไปด้วยนะครับ ครับผมรบกวนนะครับทำอะไรก็นึกถึงกันนะครับผม ใช่ ฝากด้วยนะครับมึงอยากลองกลับไปเป็นวงอีกรอบปะ จริงกูอยากกลับไปเป็นวง กูรู้สึกว่าไอสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในการเป็นศิลปินเดี่ยวในวงการทีป๊อปว้าเวเลยเว้ย เงาอ่ะ ไม่โคตรจะเหงาเลยเว้ยคือด้วยความที่ศิลปินเดี่ยวในวงการทีป๊อปมันก็ไม่ค่อยได้มีเยอะสักเท่าไหร่ ใช่ ถูกลายล้อมไปด้วยศิลปินกรุ๊ปความเหงามันยิ่งทวีคูณ รู้เลยว่าเวลาที่ต้องโฮโชว์คนเดียว 45 นาทีชั่วโมงหนึ่งอะแม่งเหนื่อยมาก เหนื่อย พอแบบลงจากเวทีปุ๊บกูต้องนั่งนิ่งๆเลยประมาณ 15 นาที และนี่คือเพลงใหม่ของ Per Se นะครับ Yes sir produced by your boy TJ นะครับ Let's go เธอแข่งกันเรื่องความรักฉันคงจะเก่งไม่แพ้ใคร ไม่ต้องไปมองที่ไหนเธอน่ะมองมาที่นี่ก็อาจจะดูดีก็ดีได้แค่นั้นแต่ถ้าเธอมีฉันจะได้ทุกอย่างที่ฝันว่าฉันจะดีไม่ห่างหาย มึงคิดว่าตอนแก่มึงอยากเป็นยังไงของกูเนี่ยของกูเนี่ยกูอยากแบบว่าสมมติถ้ากูเป็นพ่อคนกูอยากเป็นพ่อคนที่แบบคูลๆตัวใหญ่ไว้หนวดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเดินไปรับลูกแบบเท่ แต่กูดันเป็นคนที่หนวดกูไม่ขึ้นเลย พยายามจะไว้ แต่แม่งขึ้นแค่ตรงนี้ไว้ย ๆข้างๆอ่ะ แล้วกูแบบแต่ว่าถ้ามองมุมในอนาคตตอนแก่ กูคิดกับตัวเองมีอยู่2ทางหลักก็คือมีครอบครัวมีลูกใช้ชีวิต
หลังจากนั้นเพื่อภรรยากับลูกของกู อย่างที่สองก็คือถ้ากูไม่ได้แต่งงานเนี่ยกูก็คงเป็นลุงเท่ๆตื่นเช้ามากูก็คงขับรถซูเปอร์คาร์ของกูกินกาแฟแล้วกูก็คงแวะร้านกินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านโปรดของกูแล้วกูก็ไปนั่งชิลที่ร้านกาแฟต่อแล้วกูก็ ชีวิต retirement ที่ลงตัวไปกันนะ สักบ่ายแก่ๆเนี่ยกูก็จะเริ่มไปอยู่ที่สวนแล้วกูก็จะเริ่มวิ่งประมาณตอน5 โมงเสร็จประมาณ6 โมงกูก็ขับรถกลับบ้านโดยที่เปิดประทุน ลมตีหน้าถึงบ้านปุ๊บกูก็คงชิลละในสวนหลังบ้านของกูที่มีวิวภูเขา มันก็เห็นภาพตัวเองชัดเหมือนกันนะ ชัดเย้ ถึงที่หมายนะครับ ยินดีที่ได้คุยด้วยนะครับวันนี้ เช่นกันครับยินดีที่รู้จักนะครับคุณ จะได้มีเพื่อนสนิทเพิ่มได้ดีในวงการทีป๊อป ดีเหมือนกันครับผม flow ครับผมก็ energy เราใกล้ ใกล้เคียง เคียงกันมาก ยังก็ฝากเพลง ๆครับผม ใหม่ของเพอร์เซสนะครับ ฝากเพลงใหม่ของเจเลอร์นะครับเพลงโอเคฟีกับไอซ์นะครับผม ครับผมแล้วก็ผมปล่อยไปแล้วเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่า No Pacer นะครับ Yes, ฝากไป sir ฟังกันด้วย ฟังได้ที่ไหนครับ YouTube Channel Jailer ครับแล้วก็ในทุก streaming เลย Jailer Yes ฝากด้วยนะครับ sir ฝากด้วยนะครับผมก็เรียบร้อยครับเจอกัน EP นี้นะครับทุกคนบาย เจอกันบ๊ายบาย สวัสดีครับผมนี่เพิ่งมาจากอีกงานหนึ่งนะครับมาหาของกินกันทุกคนไปกินข้าวกัน เอาข้าวไก่ย่างตะไคร้ ครับผมทานเลยไหม ทานเลยครับคุณครับพอดีว่าช่วงนี้กินคีนเพราะว่าใกล้คอนเสิร์ตเพื่อเซซันเทนเซอร์คอนเสิร์ตนะครับ3 ตุลาคมนะครับเปิดจองบัตรได้วันที่ 8 สิงหาคมนะครับผมแล้วก็แขกรับเชิญยังไม่มีนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะเปิดเซต้องการเพื่อนนะครับเพื่อนๆอย่าลืมแอดไลน์เมโทรมอลเพื่อรับสิทธิพิเศษและดีลสุดคุ้มนะครับจากร้านภายในเมโทรมอลทุกสาขาเลยเพื่อร่วมสนุกกับกิจกรรมพิเศษอีกมากมายอย่าลืมแอดไลน์@metromall.bkk นะครับ แข่งกันเรื่องความรักฉันคงจะเก่งไม่แพ้ใครไม่ต้องไป